สวัสดีจ้าวันนี้นะคะก็เพิ่งได้ฤกษ์งามยามดีมาอัดคลิป1 เดือนในตุรกีจ้ะก็จริงๆตอนเนี้ยก็คือเดือนครึ่งแล้วแหละวันนี้มันวันที่เท่าไหร่วะ22 ตุลาก็เกือบจะ2 เดือนแล้วแต่ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนเพิ่งอยู่มาเดือนเดียวนะคะก็เดี๋ยวก็จะมี2 อย่างมีตอบคำถามกับรีวิวตุรกีใน1 เดือนซึ่งดิฉันลิสต์ไว้แล้วค่ะลิสต์ไว้แล้วว่าจะพูดอะไรบ้างโคตรดีอ่ะโอเคเดี๋ยวจะตอบคำถามก่อนไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินไหมแต่ว่าโอเคหาเจอแล้วอาหารก็จะมีความแบบผสมระหว่างเอเชียกับยุโรปเพราะว่าน้องเขาอยู่ตรงกลางพอดีจริงๆก็ไม่กลางหรอกจริงๆก็คืออยู่เอเชียแบบ 97% แต่น้องเขาก็แบบมีความติ่งยุโรปอยู่นิดนึงก็เลยอาหารมิกซ์รวมกันมีข้าวมีขนมปังคือแบบกินทุกอย่างเลยเว้ยแบบแล้วก็จะกินโยเกิร์ตเป็นพิเศษแบบโยเกิร์ตที่ไทยอ่ะมันเอาไว้กินแบบกินเฉยๆอ่ะแต่อันเนี้ยแม่งเอามาแบบผสมกับข้าวอ่ะแล้วแบบเปรี้ยวแบบเปรี้ยวมากไม่ไหวค่ะคิดถึงน้องไหมคิดถึงจ้ะคิดถึงมึงอยู่ทุกวันเหงาอะสิดูออกสนุกปะครับสนุกมากคือแบบเป็นการอยู่แบบไม่มีพ่อแม่เศร้าแต่แบบสนุกมากจริงๆเดี๋ยวส่งหมูไปให้นะคิดถึงหมูมากคืออยู่นี่กินแบบกินเนื้อกินไก่กินเนื้อแกะทุกวันแล้วก็ส่วนใหญ่กินผักเพราะว่าไม่รู้อันนี้ก็คือความเหงาของใบเตยนะคะข้ามไปคิดถึงฉันไหมคิดถึงมากค่ะบอสอยู่นี่ไม่มีใครแบบชวนเต้นเลยเหงามากรีวิวภาษาจะเป็นอะไรที่แบบเอาเรียกว่าอะไรวะสระเดียวกันอะมาอยู่ติดกันอะแล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือนกันอะแล้วคือแบบเขาพูดเร็วอะแล้วก็พูดในลำคอแล้วแบบพูดแล้วแบบอย่างวะคือทุกคำดูเป็นคำเดียวกันหมดเลยว่างั้นเถอะสัมภาษณ์ความรู้สึกไอติมร้านนั้นอะก็คืออร่อยมากเว้ยคือนี่ไปแบบไม่มีความรู้อะไรเลยเว้ยแบบว่าคือมันมีประมาณกี่อันวะ4 อันมั้งแบบประมาณ4 รสชาติแล้วเขาก็เหมือนกับว่าให้เลือกนี่ก็แบบจิ้มไปแบบสุ่มๆไปว่าแบบ2 อันนี้แหละแล้วก็ได้รสที่ชอบพอดีเว้ยได้มะนาวกับสตรอเบอรี่มาแล้วก็คือเด็กอะแบบวันนั้นอะไปกับญาติด้วยใช่ปะก็เลยเด็กเยอะแล้วเด็กก็สั่งก่อนแล้วกูก็เห็นว่าเด็กทุกคนอะโดนหมดเลยเว้ยกูก็เลยยืนไกลๆตอนกูสั่งอะแบบกูแบบชี้ไกลมากแล้วกูก็ยืนไกลมากแล้วกูรู้สึกว่าเขาจะทำอะไรกูไม่ได้เว้ยสรุปเขาก็คือกระชากกูไปเลยจ้ะหน้ากูปักกับไอติมเลยจ้ะอาหารอร่อยไหมอาหารอร่อยมากแบบคือไม่คิดว่าอาหารจะอร่อยเว้ยคือแบบหน้าตาแม่งดูไม่ค่อยน่ากินสักเท่าไหร่แต่แบบอร่อยมากคือแล้วก็จะมีอันที่เป็นฟิลแบบกินครั้งแรกแล้วไม่ชอบแต่กินไปเรื่อยๆแล้วแม่งอร่อยชิบหายนั่นแหละก็ขอเปิดคำถามของอีกอันหนึ่งสักเพลบแต่อันนี้ก็จะไม่ค่อยมีคำถามอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มาก Bravo ปิกาจูคือแบบน้องชายหินชอบเรียกกูว่าปิกาจูคือหน้ากูเหมือนปิกาจูมากปะกูรู้สึกว่าหน้ากูไม่เหมือนปิกาจูเลยแต่ว่าคนที่นี่บอกว่าหน้ากูเหมือนปิกาจูกูเลยแบบโอเค I love you too จ้ะWhat is your favorite Turkish dish Kebab of course Kebab อร่อยมากพริกอย่าบุลลี่ไม่มีหมูกินเว้ยทำไรบ้างถ้าจะให้รีวิวชีวิต1 วันนะก็ขอแบ่งเป็น2 พาร์ทที่ไปโรงเรียนกับพาร์ทที่ไม่ไปโรงเรียนพาร์ทที่ไปโรงเรียนเนี่ยก็จะตื่นแต่เช้าเว้ยตื่นตั้งแต่6 โมงเพราะว่าถ้าแบบไปขึ้นรถช้าคนแม่งเยอะกูขี้เกียจเบียดกูก็เลยแบบไปเช้าก็ได้วะแล้วก็ต้องฝากโทรศัพท์ด้วยเว้ยคือแบบเป็นสิ่งที่แบบกูเศร้าใจมากๆคือกูไม่สามารถแปลอะไรได้เลยแล้วแบบ
กูไม่สามารถเรียนอะไรรู้เรื่องได้เลย เพราะว่าโทรศัพท์กูแบบอยู่ในนั้นเศร้าแล้วก็จริงๆชีวิตกูไม่ทำอะไรมากหรอกเว้ยตอนเช้ากูก็ไม่กินข้าวด้วยไปกินที่โรงเรียนแล้วก็พักของที่เนี่ยแม่งจะพักแบบพักทุกคาบอะแบบอย่างที่ไทยอย่างเงี้ยมันจะพักแค่เปลี่ยนคาบใช่ปะแบบ2 วิแล้วครูก็จะเข้ามาแล้วแต่อันนี้แบบพักทุกคาบไปพักแบบ10 นาทีเสร็จมีทุกคาบเลยคือดีมากๆโรงเรียนเป็นไงโรงเรียนอะถ้าเทียบกับสตรีวิทย์นะพอๆกันเลยแบบอึดอัดพอๆกันเลยแบบเป็นโรงเรียนที่เล็กอะแบบทุกคนจะสามารถเดินชนกันได้แล้วก็แบบประดังกันชนกัน แต่ว่าโรงเรียนอะมี3 กระดานหนึ่งเป็นไวท์บอร์ดอีกอันหนึ่งเป็นกระดานดำแล้วก็เป็นสมาร์ทบอร์ดดูรวยมากที่มีสมาร์ทบอร์ดครูก็แบบตั้งใจสอนดีอะดูมีความเป็นห่วงกูว่าแบบกูจะเข้าใจไหมแล้วเขาชอบหันมาถามกูว่าแบบเข้าใจหรือเปล่าคือกูก็แบบพยักหน้าทั้งที่จริงๆกูไม่เข้าใจหรอกแต่ว่ากูแบบเกรงใจเขาไงเขาอุตส่าห์ตั้งใจสอนกูแบบทำเป็นตั้งใจทำไมพกโทรศัพท์2 เครื่องอะเพราะว่าพังอันเนี้ยพังแล้วก็ไม่ได้กูเอาเป็นที่ตั้งอยู่อันนี้ก็พังคือโทรได้เครื่องหนึ่งกับเล่นเน็ตได้เครื่องหนึ่งแล้วก็จะไม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ที่ตุรกีเพราะแพงมากแค่นั้นแหละก็จบพาร์ทการตอบคำถามเพราะที่เหลือมันเป็นคำถามที่แบบไร้สาระก็จะมารีวิวชีวิต1 เดือนในตุรกีจ้ะเพราะว่ามีคนอยากรู้เยอะแต่ว่าไม่ถามก็เลยไม่รู้จะตอบอะไรขอลิสต์ก่อนนี่เว้ยจะให้ดูคือแบบระหว่างนั่งว่างๆในคาบก็คือนั่งลิสต์มาว่าจะพูดอะไรบ้างแล้วดูเยอะชิบหายก็คือเหมือนแบบเขียนไปบ่นไปว่างั้นเถอะก็การเดินทางใช่ปะเดินทางจากไทยจากกรุงเทพไปดูไบ6 ชั่วโมงแล้วก็นั่งหงอยอยู่ดูไบอีก4 ชั่วโมงแล้วก็ไปอิสตันบูลอีก4 ชั่วโมงถ้านับแค่เดินทางอย่างเดียวอ่ะก็10 ชั่วโมงแต่ว่าถ้านับรอเปลี่ยนเครื่องด้วยก็14เพราะว่าไปนั่งหงอยอยู่ดูไบ4 ชั่วโมงดูไบเป็นประเทศที่รวยมากทุกแบบนาฬิกาทุกเรือนเป็นโรเล็กซ์และนี่ก็แบบหิวใช่ปะเพราะว่ามัน4 ชั่วโมงก็เลยซื้อของกินกะว่าแบบอันเนี้ยน่าจะไม่แพงมากแล้วตังในตัวไม่มีตังไทยแล้วไม่มีตังดูไบด้วยนะมีแต่ดอลลาร์แบบรอไปแลกที่ตุรกีต่อก็มีแต่ดอลลาร์เว้ยแล้วก็แบบซื้ออันนี้อันนึงเป็นแบบเขาเขียนว่า Turkish ครัวซองกูก็แบบไหนๆกูกำลังจะไปตุรกีแล้วกูก็กินตุรกีครัวซองหน่อยก็ได้วะแล้วกูก็กินเว้ยไม่กูก็ซื้อแล้วคือมันแบบเป็นค่าเงินของดูไบอ่ะซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่กูก็เลยถามเขาว่าแบบจ่ายดอลลาร์ได้ไหมเขาบอกได้กูก็เลยถามเท่าไหร่แบบ$10เว้ยกูก็เลยจ่ายไปใช่ป่ะ$10มึงดอลลาร์$10 300กูแบบ what the fuck แล้วคือกูคิดว่าแบบเขาจะให้คืนกูมาเว้ยสรุปก็คือไม่แบบ$10แบบ$10เลยก็คือ300คือกูกินขนมปังทั้งน้ำตามากมีแฮมชิ้นหนึ่งมีชีสอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็เป็นครัวซองใหญ่ๆ300กูนั่นแหละก็กินแค่นั้นแล้วก็ลุยยาวไปยันอิสตันบูลอยู่อิสตันบูลใช่ปะก็ดีใจมากเพราะว่าตอนแลนด์เครื่องอะแล้วออกมาคือแบบอากาศแบบดีเว้ยแบบไม่ได้แบบหนาวนะแต่แบบก็ดีกว่าไทยอากาศประมาณแบบ25อะไรเงี้ยแต่แดดแรงนะแดดแรงแบบแดดแบบเผาเลยอะแต่แบบอากาศก็โอเคพอไหวรับได้แล้วก็เข้าค่ายตุรกี2 วันก็เหมือนเป็นการรับรู้ว่าจะมีใครที่ต้องเผชิญชีวิตกับเราบ้างตอนแรกเว้ยคือแบบคนไทยแลดูเยอะสุดเลยเพราะว่าคนไทยมี4 คนใช่ปะสักพักได้ไม่นานอิตาลีลงจ้า10 กว่าคนคือแบบกินขาดแก๊งอิตาลียิ่งใหญ่มากจ้าก็คือแบบก็เข้าค่าย2 วันในค่ายก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเหมือนแบบเป็นฟิลโรงแรมนิดนึงอาหารของโรงแรมก็ค่อนข้างดีกินได้แล้วก็แยกย้ายกันเข้าเมืองอาดาน่าก็บินต่อจ้าเพราะแบบอิสตันบูลอยู่นี่เว้ยแล้วคืออาดาน่าอยู่นี่คือแบบ
ไกลสุดยอดแห่งความไกลคือแบบอิสตันบูลอังคาราอิสมิชอยู่ด้วยกันแล้วกูอังคาราอยู่ตรงนี้กูแบบไม่อาดาน่าไม่ใช่อังคาราโอ้พูดผิดก็คือไกลมากเว้ยก็เลยต้องบินแล้วคือแบบของคนอื่นมันแค่แบบนั่งรถไฟต่อใช่ปะก็เลยได้บินอีก1 ชั่วโมงครึ่งก็เครื่องแลนด์ปุ๊บก็เจอมัมและครอบครัวที่อบอุ่นมากเว้ยคือเราอยู่ข้างในใช่ปะแล้วพวกเขาอยู่ข้างนอกแล้วแบบประตูมันเป็นอัตโนมัติมันก็จะเปิดแป๊บๆเปิดแล้วแป๊บๆเปิดอย่างนี้ใช่ปะแล้วคือเขาก็แบบยืนเนี้ยตลอดเวลาเว้ยคือแบบน่ารักมากๆก็เขาก็พาแบบไปทัวร์บ้านอื่นๆแบบพาไปดูว่าแบบรอบๆอาดาน่ามีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้อาดาน่าก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคก็ชอบเพราะว่าแบบคนไม่เยอะมากไม่อึดอัดดีแป๊บนึงนะอ่านลายมือตัวเองไม่ออกแล้วก็ไปโรงเรียนวันแรกก็โรงเรียนก็ดีคือแบบคนตุรกีเป็นคนชอบชาวต่างชาติมากเว้ยแบบเขาจะแบบเหมือนแบบถวายทั้งตัวและจิตใจให้ก็คือไปโรงเรียนวันแรกแบบเดินเข้าโรงเรียนทุกคนมองแบบกูเป็นเซเลบมากใช่สิกูเป็นแบบต่างชาติคนเดียวในโรงเรียนจริงๆก็ไม่คนเดียวหรอกแต่ว่าอีกคนเขาก็ชอบอยู่เงียบๆส่วนกูชอบเดินรอบโรงเรียนทุกคนก็เลยมองกูแบบแต่ตอนนี้กูเริ่มชินแล้วก็เข้าไปในห้องเลยก็คือตอนนั้น10 โมงจริงๆแม่งเริ่มเรียนตั้งแต่8 โมงแหละแต่ว่าความน้องต้องนั่งทำเอกสารก่อนก็เลยได้เข้าไปเรียน10 โมงเพื่อนๆก็ทำหน้าแบบมึงดูสิอย่างนี้เว้ยเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยมีแลกเปลี่ยน2 คนใช่ป่ะแล้วอีกคนนึงเป็นอิตาลีเว้ยซึ่งอิตาลีมันมีความหน้าฝรั่งใช่ป่ะแล้วตุรกีก็มีความหน้าฝรั่งถึงชื่อจะไม่ฝรั่งแต่จริงๆหน้าฝรั่งเว้ยแล้วกูมันแบบเอเชียคนเดียวในโรงเรียนทุกคนก็เลยตื่นเต้นกับหน้ากูมากแล้วคือเพื่อนเข้าหามากๆประมาณแบบทั้งห้องจะแบบเข้ามาลุมมึงแล้วก็แบบว่าสวัสดีชื่ออะไรอะไรอย่างงี้เลยฉะนั้นก็ถ้าใครแบบอยากไปแลกเปลี่ยนแล้วกลัวไม่มีเพื่อนมาตุรกีเลยครับคุณจะได้เพื่อนคุณจะได้เยอะมากแล้วก็อะไรอีกแล้วก็เรื่องเพื่อนเลยก็คือมันเพิ่งผ่านวันเกิดกูมาใช่ปะแล้วเพื่อนก็แบบแฮปแบบยิ่งใหญ่เกรียงไกรคือแบบโรงเรียนมันจะมีบอร์ดเว้ยคือความน่ารักของตุรกีเว้ยมันมีบอร์ดแล้วบอร์ดของโรงเรียนแม่งจะขึ้นชื่อแบบชื่อว่าใครเกิดวันนี้ซึ่งกูเกิดวันเสาร์แต่เพื่อนไปบอกผอ.ให้พิมพ์ชื่อกูลงไปด้วยแบบคือดีมากแล้วคือปกติกูก็ไม่ได้ค่อยได้สนใจบอร์ดสักเท่าไหร่เลยกูก็แค่แบบมองดูแล้วแบบกูไม่รู้จักใครสักคนเลยแล้วแบบนางก็รู้ว่ากูไม่สนใจบอร์ดเลยนางก็แบบลากกูไปกูก็แบบกูขี้เกียจกูอยากนอนเล่นๆอยู่ในห้องจริงๆกูจะออกไปเดินเล่นนั่นแหละแต่ว่ากูขี้เกียจไปกับนางแล้วทีนี้พอกูออกไปปุ๊บแล้วนางก็ชี้บนบอร์ดด้วยกูแบบตื้นตันมากแบบสุพิชชาพนิชอัตตาคือชื่อคนอื่นเขาแค่นี้ชื่อกูเท่านี้ยูนิคเลยว่าเป็นชื่อใครแล้วก็แบบมีคนมาแฮปเป็น100มึงคือด้วยความที่มันเป็นบอร์ดโรงเรียนแต่ทุกคนก็จะเห็นใช่ปะทุกคนก็จะแบบว่าพิชชาแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะนี่เว้ยแบบอบอุ่นมากจริงๆขอบคุณค่ะก็มีอะไรอีกก็รถเมย์ใช่เพราะว่าต้องกลับบ้านรถเมย์ที่เนี่ยราคาไม่เท่ากันคือแบบเด็กจะขึ้นถูกกว่าผู้ใหญ่ฟิลแบบรถไฟฟ้าประมาณนั้นแล้วก็บัตรเดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะคะนี่คือบัตรของดิฉันเองนี่คือบัตรอาดาน่าเป็นสีฟ้าเมืองอื่นไม่รู้นี่คือบัตรของฉันหน้าอุบาทมากกรุณาอย่าไอ้นี่หน้าดิฉันเลยแล้วก็รถเมย์แบบ amazing มากๆคือรถเมย์มันจะมี3หรือเปล่าวะ3ใช่มันจะมีแบบรถเมย์ที่หน้าตาเหมือนรถตู้แต่เรียกตัวเองว่ารถเมย์กับรถเมย์ที่เหมือนบ้านเราแต่ขนาดเล็กกว่าที่มันจะเป็นแบบนั่งไปทางเดียวคือรถเมย์บ้านเราแม่งก็นั่งไปทางเดียวหมดเว้ยแต่ว่ารถเมย์ใหญ่ที่เนี่ยแม่งนั่ง2 ทางแม่งนั่งแบบนั่งหันหน้าเข้าหากันเหมือนรถไฟแบบงงอย่างวะแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันให้สเปซน้อยลงแบบทุกคนหันหน้าเข้าหากันแล้วมันเลยมีที่ว่างตรงกลางแล้วมันก็เลยแบบออกแบบอะไรวะงงแต่ว่ากูต้องใช้รถเมย์อันเนี้ยในการไปโรงเรียนแล้วก็รถเมย์มันจะจอดใช่ปะแล้วสมมติถ้ามีคนพิการที่แบบว่าต้องใช้รถเข็น
คนที่ต้องใช้รถเข็นรถมันจะโหลดต่ำลงเว้ยสมมตินี่คือรถใช่ปะแบบขนานกับถนนใช่ปะรถแม่งจะเอ็นลงข้างหนึ่งอะเพื่อที่จะให้แบบรถเข็นขึ้นได้โคตรเท่แบบครั้งแรกที่กูเห็นกูแบบประเทศเจริญแต่รถเมล์ขับซิ่งมากซิ่งแบบซิ่งกว่าไทยอะกูแบบกิ้งทุกวันเลยแบบกูจับแน่นแล้วกูจับจนแบบราวจะหักติดมือกูมาแล้วแต่เขาก็ยังแบบไม่ละความพยายามในการให้กูกิ้งกูก็กิ้งทุกวันเลยก็อาหารจริงๆก็รีวิวไปแล้วเนาะแต่ก็มัมทำอร่อยมากอร่อยแบบอร่อยมากจริงๆแบบคืออยู่ไทยกูไม่กินผักใช่ปะคือแบบผักมันแบบรสชาติอีมากๆจะแบบแกะแดะกินก็ตอนที่แบบอยากลดน้ำหนักแต่แบบมัมสามารถทำผักให้ดูไม่เหมือนผักได้มึงคือแบบจะต้มจนเปื่อยจนไม่เหลือความเป็นผักแต่แบบมันคือผักแบบอร่อยมากจริงๆขนมคืออาหารตุรกีอ่ะอร่อยเว้ยแต่แบบคือกูเป็นคนกินง่ายไงกูก็เลยอ้วนอยู่แบบทุกวันนี้เห็นเนียงกูว่าคือแบบเด็กกล้องมันดูไม่อ้วนเนาะแต่จริงๆคืออ้วนมากน้ำหนักขึ้นมาประมาณจะ5 โลแล้วก่อนมาเว้ยบอกกับตัวเองเดี๋ยวจะออกกำลังกายทุกวันน้ำหนักไม่ขึ้นแน่นอนแดกทุกวันเนี่ยยังไม่ได้ออกกำลังกายสักนิดก็เคบับเป็นอาหารขึ้นชื่อของตุรกีใช่ปะแล้วที่ไทยอ่ะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเคบับแม่งไม่ใช่เคบับเว้ยเคบับจริงๆอ่ะแม่งจะเป็นแบบเนื้อสับแต่ที่ไทยอ่ะแม่งเป็นเนื้อแบบเนื้อหั่นออกมาเก็ตปะอันนั้นอ่ะมันคือเดอร์นาชเว้ยมันไม่ใช่เคบับมันคือเดอร์นาช D แล้วก็ O จุดๆแล้วก็ N E R เดอร์นาชที่นี่แม่งจะตวัดเสียงเป็นชอช้างตอนแรกกูได้ยินกูแบบฮะอะไรนะชอช้างเหรองงมันคือเดอร์นาชเว้ยแต่ว่าเดอร์นาชก็อร่อยแต่เคบับอร่อยกว่าอยากจะแนะนำทุกคนให้มากินเคบับที่เป็นเคบับจริงๆนะคะคุณจะรู้สึกถึงความฟินที่แท้จริงแล้วก็ขนมแบบเอาตรงๆนะไม่ค่อยอร่อยเนี่ยไม่ค่อยชอบเพราะแบบขนมคือหวานแบบหวานคือมันจะมีขนมขึ้นชื่อของตุรกีเรียกว่าบลักคาวาประมาณนั้นออกเสียงไม่ได้ยากคือมันจะเป็นขนมหวานแล้วก็ข้างล่างอ่ะเป็นน้ำเชื่อมเว้ยเป็นน้ำเชื่อมแบบกัดทีแบบน้ำไหลพรืดลงมาคือขนมหวานตุรกีเป็นขนมหวานที่หวานจริงๆคือแบบแล้วจะมีน้ำเชื่อมเป็นส่วนประกอบหลักแล้วก็คือกัดแล้วแบบน้ำแบบกระจายแล้วก็แบบเหนียวทั่วตัวไปหมดเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่แต่ว่าก็มีขนมธรรมดาให้กินเหมือนกันแบบพวกเลพวกอะไรอย่างนี้แต่ว่านี่ว่าไม่อร่อยเท่าไทยแต่คนอื่นเขาก็บอกว่าอร่อยแต่ก็แบบก็เนาะก็มึงเป็นคนพื้นที่มึงก็ต้องบอกว่าอร่อยสิทุกวันนี้นี่นั่งกินโอริโอเว้ยแล้วโอริโอแพงมากโอริโอแบบเป็นโอริโอนำเข้าไงก็เลยแพงแล้วเขาก็แนะนำอันนึงมาที่แบบว่าอันนี้เป็นของตุรกีนะแต่รสชาติคล้ายๆโอริโอก็เลยแบบกินดูแล้วก็โอริโออร่อยกว่าก็มีอะไรอีกอะวัฒนธรรมเหรอวัฒนธรรมก็ไม่มีอะไรมากจริงๆคือแบบพอๆกับไทยเลยเว้ยมีความแบบเรียบร้อยเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเด็กเถียงผู้ใหญ่ได้นะแบบเถียงแบบช็อตๆได้เลยอะแบบอย่างเงี้ยได้เลยเว้ยกูแบบแล้วก็จะเป็นเลี้ยงลูกแบบไม่สปอยอะก็จะแบบสมมติเด็กร้องไห้อะก็คือปล่อยให้แม่งร้องไห้ไปเรื่อยๆปล่อยร้องไปชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงไม่หยุดร้องไปหูกูจะแตกแล้วช่วยด้วยแต่กูก็ทำอะไรไม่ได้กูต้องแบบว่าให้เขาแบบดำเนินการของเขาต่อไปก็มีอะไรอีกไหมวะส่วนใหญ่ก็จะกินข้าวพร้อมกันนี่คือวัฒนธรรมแบบว่าก็เหมือนกับไทยปะจริงๆคือวัฒนธรรมหลายอย่างอะเหมือนกับไทยเว้ยแล้วก็ส่วนใหญ่นับถืออิสลามแล้วก็สมมุติถ้าจะไม่นับถือก็คือไม่นับถือเลยอย่างเพื่อนกูเนี้ยก็แบบส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยนับถือแล้วเหมือนเด็กไทยปะเด็กไทยก็ไม่ค่อยนับถือแล้วปะหรือเปล่าหรือเป็นแค่กูคนเดียววะไม่กูไม่เมารวมก็ของใช้คือดีมากๆแบบของกินอะของกินที่เป็นอาหารอะที่ไม่ใช่เป็นแบบเรียกว่าไงวะเป็นวัตถุดิบอะตัววัตถุดิบอะจะถูกเว้ยแต่ตัวข้าวอะแพงแบบแพงอะอย่างแบบเดอร์นาชเงี้ยเดอร์นาชอันละ8 ลีลาแล้วลีลาละ6 บาทก็คือแบบ
แต่มันใหญ่นะเว้ยมันก็จริงๆมันก็คุ้มราคาแหละคือแบบอันเท่านี้กินได้2 มื้ออะแบบหั่นครึ่งแล้วกินได้2 มื้อเลยก็จริงๆก็ค่อนข้างจะคุ้มราคาอยู่แต่ว่าแบบพวกที่เป็นวัตถุดิบอะถูกมากกะหล่ำปีอันเท่านี้เว้ยแบบใหญ่มากพริกอันเท่านี้คือแบบเกินไปอะแบบเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตคุณนึกว่าแบบนี่โลกของยักษ์หรือเปล่าอะไรใหญ่ไปหมดเลยดีมากๆแล้วก็นม1 ลิตรอะประมาณเท่าไหร่เท่านี้นม1 ลิตรอะประมาณ4 ลิลาเว้ยประมาณ24 บาท25ประมาณนี้คือแบบถูกมากแล้วคืออีนี่ชอบกินนมไงคือแบบซัดทุกวันละลิตรเลยจ้ะโฮสจะด่าแหละโฮสแบบกินอะไรนักนะถึงอ้วนแบบนี้ไงก็อะไรที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและของนำเข้าก็จะแพงแบบแพงมากๆอย่างแบบโทรศัพท์นี่พังใช่ปะนี่ก็เลยแบบมีแพลนว่ากูซื้อใหม่ที่นี่ดีไหมวะดูราคาแล้วแบบกลับไปซื้อไทยเถอะคือซื้อที่นี่ซื้อที่ไทยได้2 เครื่องอะแบบราคาแพงแบบแพงโอเวอร์มากๆและก็ AirPods ถูกกว่าไทยค่ะแต่ว่าไม่รับฮิ้วนะคะขี้เกียจไม่มีตังค์จะซื้อด้วยแล้วก็กูอะอยู่อาดาน่าใช่ปะอาดาน่าก็คือร้อนเหมือนไทยเลยร้อนมากเลยคือเมืองอื่นอะไม่ร้อนแบบอิสตันบูลอิสมิชอังการาไม่ร้อนเลยประมาณแบบอากาศดีน่ารักอากาศแบบ18 ถึง 25นี่คือ25 ถึง 30 ถึง 30 กว่าคือกูหนีร้อนมาชนร้อนกูเศร้ามากเลยก็แต่ว่ามีหน้าหนาวแต่หิมะไม่ตกแล้วคือโฮสต์บอกว่าอาดาน่าเป็นเมืองที่ร้อนที่สุดในตุรกีเลยนะรู้แล้วจริงๆเศร้ามากแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันก็ไม่ร้อนขนาดนั้นคือแบบไทยแม่งคือแบบทุกที่แม่งร้อนใช่ปะคือแบบไม่ว่าจะยืนอยู่ในร่มก็จะมีไอแดดโผล่เข้ามาร้อนแบบร้อนแต่แบบตุรกีอย่างเงี้ยมันจะแบบอย่างอาดาน่าอย่างเงี้ยแบบสมมติถ้ายืนในร่มอ่ะมันจะไม่ร้อนมันจะไม่มีไอแดดแต่ว่าถ้าเดินตากแดดถึงจะร้อนเข้าใจปะแต่แดดเผาแบบเผาพอๆกับไทยเลยก็มีอะไรอีกก็ตุรกีไม่มีชานมไข่มุกให้กินเศร้ามากๆเลยแล้วพอกูบินมาตุรกีปุ๊บบอนชอนก็ออกรสชาติใหม่บาร์บีคิวคือวอนเพื่อนๆทุกคนนะคะได้โปรดกรุณาอย่าถ่ายชานมไข่มุกแล้วก็บอนชอนลงบ่อยมากนักกูหิวแล้วกูทรมานมากเพราะว่ากูไม่มีกินกูเศร้ามากๆเลยแล้วก็ภาษาถ้าแบบภาษาตอนนี้คืออยู่มาจะ2 เดือนแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยคือทุกคนอะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยว3 เดือนอะก็จะเริ่มเข้าใจทุกอย่างแล้ว5 เดือนเนี่ยก็จะพูดได้แบบเริ่มพูดได้อะไรเงี้ยคือแบบไม่เห็นเข้าใจเลยเข้าใจเว้ยมันแบบเข้าใจแบบประโยคที่แม่งต้องใช้ทุกวันอะแบบสวัสดีกินข้าวยังอิ่มไหมยังงู้นอย่างงี้ไหมประโยคที่ต้องคุยกับเพื่อนแบบยังไงวะแบบเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้าใจเว้ยแต่แบบนี่ก็จะ2 เดือนแล้วกูยังแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่าพูดถึงเรื่องเรียนคือไม่รู้เรื่องเลยนั่งแบบนั่งน้ำลายนั่งแบบอะไรวะพูดอะไรกันอ่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลยอย่างนี้เลยเว้ยแต่เพื่อนๆก็น่ารักดีนะเพื่อนๆก็แบบเธออยากให้เราอธิบายไหมคือวิชาอื่นมึงไม่อธิบายมึงนั่งอธิบายวิชาศาสนาซึ่งเป็นอิสลามกูก็ขี้เกียจแบบรับรู้กูแบบคือแบบวิชาที่กูอยากให้มึงอธิบายมึงแบบไม่อธิบายให้กูแต่วิชาที่แบบไม่ต้องรู้ก็ได้แต่แบบอธิบายแบบเอาเลยลูกเอาเลยเต็มที่ก็หน้าตาคนตุรกีอ่ะจะมีความตอนแรกที่คิดอ่ะจะต้องเป็นอาหรับแบบอาหรับและหน้าตาหล่อๆแน่เลยสิ่งที่คิดและสิ่งที่ได้นะคะก็คือแบบมี
แบบชาติพันธุ์อยู่ในตุรกีเว้ยมีแบบผมบลอนด์ก็มีตาฟ้าก็มีตาฟ้าผมดำก็มีผมดำแบบผมดำแบบดำเลยก็มีหน้าตาอินเดียก็มีหน้าตาฝรั่งก็มีหน้าตาไทยก็มีเว้ยมีแบบมีคนหนึ่งหน้าเหมือนคนไทยมากแบบโอ้ my god ก็หน้าแขกก็มีแต่หน้าแขกที่หน้าเหมือนฝรั่งก็มีงงปะแบบหน้าแขกที่หน้าเหมือนฝรั่งคือแบบแม่งมิกซ์กันแบบรวมอ่ะมีแบบผสมจีนมาก็มีผสมรัสเซียมาก็มีก็ผสมแบบมีทุกชาติพันธุ์แต่ว่าใช้ได้อยู่ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วปะถ้าอยากรู้อะไรก็คลิปหน้านะคะกูไปแล้วกูหิวข้าวบาย